ทีเดียวเลยโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทโอเคเดี๋ยวสุดท้ายจริงๆด้วย เดี๋ยวต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนจุดอันนี้ของมันจุดสำหรับเครื่องที่หัวคว่ำนะครับน้ำมันอาจจะไปอยู่ที่หัวเทียนก็ถอดเอาน้ำมันออกจะฟืดๆหน่อยฝั่งนี้โอ้ฟืดเห็นไหมน้ำมันมันลงมาครับอยู่ฉะนั้นต้องเอาออกเช็ดให้แห้ง
วอร์มเครื่องก่อนฮะเดี๋ยวจะลองทำความคุ้นเคยกับคันเร่งขวานะ กดแล้ว กดแล้วมันเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม ไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน ได้ยินครับได้ยินครับ อันนี้ถ่ายแล้วพี่ถ้ามันขึ้นตรงเนี้ยถ้า คอนโทรลด้วยนะคอนโทรลด้วย บอกว่าถ้าไปได้ก็อัดเครื่อง ได้ยินอยู่ เพราะว่าโอเคนะ ตะกร้อปะตะกร้อปะตะกร้อดีกว่ามันยังได้รู้พื้นนี่มันได้เล่นพื้น2 เดือนแล้วเดี๋ยวหมวดนั้นมาเล่นถามอ่ะตอนนี้ถ่ายแล้วนะวะ
เสียว เสียวอยู่ข้างล่างมองขึ้นไปดูดีนะครับพี่ลมนิ่งมาก เราขยับมือทีเดียวมันก็ไปแล้ว ความกันโป้จะมีกล้องเนาะแบบของไก่อะสวมใส่เน่ปึ๊บเห็นข้างบนเลยแต่ก็เล่นเรือน่าจะร่อนดีอะถ้าไม่มีเบาะข้างหน้าที่จะมือเล่นสวัสดิ์เฉวียวเลยตามลม โอเคครับ มันดึงหน่อย ครับ ลมแรงครับลมแรงโยกหน่อยมันค่อนข้างโยกหน่อยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือลมมันใหญ่เนาะต้องมีคนนั่งด้วยมันถึงจะไม่โยกมากอันนี้คือพอน้ำหนักมันเบาปุ๊บลมมันไซส์40เนาะแล้วบวกกับลมแรงด้วยมันก็เลยแบบทำให้โยกนิดนึงทำให้ไม่กล้าเร่งสุดเนาะเพราะว่ามันเห็นไหมได้เห็นอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้นะครับโอ้นักบินแบบสู้ๆเลยโอเคครับ